ผู้ที่ชนะจะไปเจอกับรถหมายเลข310ครับครับTrack A Far and the Miss ทำให้แท็กบีชนะไปเลย ก็แรงของเขาด้วยนะ1107ครับ Track B ครับ1107 Track B คนที่เปล่าใคร199พิสิทธิ์อนันต์ตันจตุรงค์แน่เลยใช่ไหมศาสตร์อ๋อมครับกลับไปแล้วครับศาสตร์อ๋อมเข้ารอบ4คันครับมีใครบ้างจิมมี่